สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครัวมาดามจอยนะคะ Welcome to ครัวมาดามจอยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอในครั้งนี้ค่ะขอให้สนุกกับการทำอาหารในครั้งนี้นะคะค่ะเราไปทำอาหารกันนะคะ Enjoy good cooking สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำแกงเขียวหวานไก่กัน Hi everybody, today we're gonna make green curry with chicken. Ingredients น้ำปลา4 ช้อนโต๊ะพริกแดง200 กรัมสะโพกไก่ชิ้นใหญ่2 ชิ้นสับน้ำตาลปี๊บ1 ช้อนโต๊ะเครื่องแกงเขียวหวาน2 ช้อนโต๊ะพริกชี้ฟ้า200 กรัมใบโหระพา200 กรัมมะเขือพวง200 กรัมน้ำเต้าหู้450 ml ใบโหระพา200 กรัมสเปรย์น้ำมัน Let's get cooking เริ่มจากการสเปรย์น้ำมันแล้วใส่เครื่องแกงเขียวหวานเลยเครื่องแกงเขียวหวานนี้ทางครัวมาดามจอยทำเองนะคะคั่วจนกว่าได้กลิ่นเครื่องแกง We're gonna start off by spraying the pan and then add the green curry mix. Stir until you can sense the ingredients. พอได้กลิ่นเครื่องแกงแล้วก็ใส่น้ำเต้าหู้ลงไปช้าๆแล้วก็คนให้เข้ากัน After everything is nice and mixed, we're gonna add the soy milk and mix them well together. และหลังจากนั้นก็ใส่ไก่ After that, add chicken. ใส่น้ำปลา add fish sauce. Yes Mix them all well together. คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะปิดฝาเพื่อว่าจะเคี่ยวไก่ให้สุก We're gonna put the top on so that we can let the chicken cook.ใส่มะเขือพวง add slainem torvam ใส่น้ำตาลปี๊บ add palm sugar เราจะทิ้งเอาไว้ให้ต้มประมาณ10 นาที We're gonna let it cook for 10 minutes. หลังจาก10 นาทีผ่านไปใส่พริกชี้ฟ้าพริกแดงแล้วก็ใบโหระพาแค่นี้ก็เสร็จแล้ว After 10 minutes has gone by, we're gonna add bell pepper, red chili, and basil.